สวัสดีครับจุ่มเลียบโซบะวันนี้มาพบกับช่อง Nestle กันอีกแล้วนะครับวันนี้มาเจอกันในวันเสาร์สบายๆนะครับวันจุดพักผ่อนของหลายๆท่านนะครับวันนี้ Nestle จะพาทุกท่านมารีแอคชั่นเหมือนเช่นเคยนะครับเป็นผลงานเพลงที่เพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามานะครับซึ่งเป็นผลงานเพลงใหม่ของคุณเจิมนะครับผมเพลงนี้ออกมาได้1วันนะครับ1วันถึง2วันนะครับเพื่อนๆก่อนแนะนำเข้ามานะครับว่ายอดวิวดีมากๆนะฮะเราต้องเข้าไปดูสักหน่อยครับว่าเพลงนี้มีอะไรเพื่อที่จะไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปรับชมรับฟังผลงานเพลงของคุณเจิมเพลงใหม่กันเลยนะครับไปเลยครับต้นมาเศร้ามากเลยนะฮะเหมือนอยู่ในห้องขังหรือเปล่าเนี่ยอยู่ในห้องขังหรือเปล่าลีหายลีหายอ่อนสมลังลีหายตีหายน่าจะแปลว่าลาก่อนนะลาก่อนเลยหรือเปล่าเจ็บปวดเหลือเกินจังจังเปลือกมีนปอโอ้ยเสียงตกลันจริงสุดยอดผมลุกเลยฮะน่ารักมากYeah
ปวดความแบบเหมือนจะสูญเสียอะไรสักอย่างหรือว่าเขาจะบอกลาหรือเปล่าจบไปแล้วนะครับกับงานเพลงของคุณเจิมอีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับเพลงนี้เป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงใหม่นะฮะโอ้โหผมฟังแล้วผมรู้สึกถึงความเจ็บปวดถึงความเหมือนเขาจะบอกลาอะไรสักอย่างเดี๋ยวผมดูความหมายแป๊บนึงนะฮะโอ้ความหมายที่ผมแปลนะฮะก็คือคำว่าลาก่อนนะฮะโอ้น่าจะใช่นะฮะน่าจะเหมือนจากที่ผมดู MV นะน่าจะบอกลาแฟนเขาจะลาไปที่ไหนหรือว่าเขาจะถูกดำเนินคดีอะไรหรือเปล่าหรือว่าถูกติดคุกอะไรหรือเปล่านะฮะจากที่ฟังดู MV นะฮะน่าจะออกแนวๆนี้นะครับท่านไหนทราบความหมายของเพลงนี้ก็แปลให้หน่อยนะครับว่าเดซี่เข้าใจถูกหรือเปล่านะฮะโอ้ผมเข้าใจแล้วว่าเขาเหมือนเจ็บปวดที่จะบอกลาแฟนแล้วไปติดคุกแล้วแฟนก็สวยด้วยโอ้โหผมสัมผัสได้ถึงการที่เขาจะสูญเสียอะไรสักอย่างแล้วเขาบอกลาคำที่เขาร้องบ่อยๆน่าจะแปลว่าลาก่อนลาก่อนฮะโอ้โหสุดยอดจริงๆครับนักร้องคนนี้มีพลังเสียงที่สุดยอดจริงๆเสียงก็แบบจี๊ดถึงใจสะใจจริงๆอ่ะโอ้โหสุดยอดนะฮะขอบคุณทุกท่านนะครับที่แนะนำเพลงนี้เข้ามานะครับสำหรับเพลงนี้ไม่มีอะไรจะคอมเมนต์นะฮะนอกจากคำว่าสุดยอดนะครับยังไงก็อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจคุณเจิมด้วยนะครับเพลงนี้เพิ่งออกมาใหม่นะฮะเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คุณเจิมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนสซี่ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าจูมลิฟลีสวัสดีครับบ๊ายบายครับ